ออกแล้ว Hjälp mig lite. Nej, jag kan ligga och kasta soppor. Ha? เอามาก็ใช้เสียโยนลงไปคอสเต Nu ser man plankene var. อันเนี้ยได้ De som ligger rett nær, plankene. เนี่ย Ligger rett bak der. อันไหนวะได้บร Nei, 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 plankene. Den holder i hånda. โอเคจะรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวละทู Ja. มันจะรู้มันคืออะไรไปแล้วจะโดนใช้ลงก่อน Vi skal ned fordi jeg skal strikke Du klær. er ute i pysjen, kan ikke, det er ikke lov. Hvorfor det? For jeg sier det. Se ใส่กางเกงชุดนอนมาบอกว่าห้ามพอดีค่ะเขาขอสอบปิดสันหิวว่าห้ามใส่กางเกงนอนออกจากบ้านไม่สุภาพ Ta på ordentlig til verden. Ja, Det får gå sånn. ja. Jeg kan kasta sopper. Bonn. Ta på ordentlig. Ja da. แกบ่นแกบอกว่าห้ามใส่กางเกงชุดนอนออกจากบ้านมันไม่สุภาพกำมองแล้วมันไม่ดีโอ้ยไปทิ้งขยะก่อนนะจ๊ะโอเคโอ้ยทิ้งขยะก่อนอันนี้เขาจะแยกขยะนะจ๊ะนี่คือขยะรวมอะไรก็ได้ชุดเดี๋ยววันหลังจะมาสาธิตให้ว่ามีขยะอะไรบ้างรถบัสวิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยแต่อันนี้ไม่ใช่ถนนใหญ่เป็นถนนเส้นเล็กฮะมาไปดู Ser du meg? ช่วยกันออกมาได้ใช้อันไหน Jo, legg vekk telefonen. Ja, bare gi meg alle sammen. Skal โอ ha เคโอ้ยน้องออกมาก็ได้ใช้เลยโอ้ยเอาโอ้ย Thank you very so much. มาสะดุด thank you very so much thank you very so much หมดแล้วเนี่ยมีเรือไม่ได้สบายแล้วเนี่ยงานเพียบทำคนเดียวก็ได้นะเก่งนะโอเปนอะไร Hæ? kan ikke åpen de trang เพราะว่าต้องเอาผ้าใบหลังคาเต็นท์หลังคาเรือออกไงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหิมะมันลงแล้วเดี๋ยวไอ้หลังคามันจะเสียก็เลยต้องเปลี่ยนผ้าใบที่ซื้อมาเนี่ยเปลี่ยนทำหลังคาก็ต้องสร้างโครงมันก่อนพอสร้างโครงเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาผ้าใบคลุมเวลาหิมะมันตกลงมามันก็จะไหลลงมามันจะไม่ค้างถ้าเป็นหลังคาแล้วมันจะค้างบนหลังคาทำให้หลังคาเสียได้
ฮะ บ่นอะไรของแก บ่นอะไร เอิดแล้วก็ล่ะว่าจะเสีย Rogi han hjemme, eller? Kenneth? Rogi han hjemme? Han kommer snart. Han kommer snart, eller? Jeg kan ikke hente og kjøre, fordi jeg bruker pyjama. โอ้ยรถจะมาอันนี้เป็นหน้าบ้านนั่นอันนี้บ้านจอดข้างบ้านเลยเรือขึ้นโครงแล้วเดี๋ยวก็ขึงผ้าใบแต่ขึงผ้าใบมันขึงคนเดียวไม่ได้ต้อง2 คนต้อง3 คนช่วยกันนี่ครับเห็นไม่ได้เอาลูกตุ้มขึ้นเลยทาลิทิสใช้เวลาเทสเก่งหน้าสามีเนี่ยSkal du åpne varmepumpa inne, eller ikke? Hæ? Skal du åpne varmepumpa inne? Nei, noen blir ødelagt, eller vest? Ja, jeg skal ha på litt varme, så kan varmepumpe. อ๋อ ja ถามว่าจะต้องเอาเครื่องทำความร้อนไว้ข้างในหรือเปล่าแฟนบอกว่าใช่ต้องใช้เพราะว่าเดี๋ยวของข้างในเรือเสียหมดเก็บละลูกตุ้มโยนทิ้งDu får filme det meg hele tiden. Jeg liker ikke det. ฮะ Jeg liker ikke at du filmer meg hele tiden. Nei da. Nei, da kan vi slutte med det også, kanskje. Ja da, slutte lenge. Slutte med en gang. ซามิวก็อย่ามาถ่ายวิดีโอกับฉันไม่ชอบ Hvem har du pratet med? ไม่เน่นนะ Hvem? Du vet ikke hvem er det. Men da må du si navnet, vet du. เธอคุยกับใครอะถามเธอไม่รู้จักหรอก เรือชื่อเราแต่ไม่ได้เป็นของเราขึงแล้วจ้าผ้าใบไปดูมีใครมาช่วยหรือเปล่า Bare litt. Det her går fint. โอ้ Servering. เริ่มเย็นไปได้ Logel. โอ้ Logel er snill gutt. Vi tenkte vi skulle ha en jeger nå. ซื้อได้ Vi må ha en jeger. Vi har Rover nå, for nå er vi tørste.
บุรหันดูกันนะใครมาช่วยนะ แอบดูสามีคนละไหนอะโลกิตอะอ้าวนี่ไงคนช่วยสวัสดีค่ะ Vad betyder det? สวัสดีครับ Krapp. อย่านี่ผู้ช่วยจ้า Jobbar bara som provisorisk. ไอ้ยะผู้ช่วยมือหนึ่ง Så det ikke det blåser av gårde. อันนี้หลังบ้านนะจ๊ะ Dette fletter du igjen. นี่หลังบ้าน Ja, ja, jeg skal ordne opp igjen. โอ้โห Se hva jeg rekker i dag. แวะมาดูองุ่นแป๊บนึง โอ้โหแคเนตหมดคลิปปริตแต่แคเนตหรือวะ Dua, Du lager vin. spiser hva den gjorde. น้องสารน่ะ Deilig. ไม่ได้กินไม่ทันกินเพราะหนาวก่อน Det er fermenterte druer, sånn som dere liker i Thailand. นาย Sånn som dere liker i Thailand. ไม่ทันกินเพราะว่าอากาศมันหนาวก่อน อันนี้หลังบ้านอันนู้นห้องนอนข้างบนจ้า เสร็จแล้ว โอ้อันนี้ผ้าใบอันเนี้ยมันรู้สึกว่าสามีจะซื้อใหม่ทุกปีนะปีนี้ก็ซื้อใหม่อีกแล้วเพราะว่าเวลาลมมันตีแล้วมันจะแบบช่วงข้างบนเห็นไหมช่วงบนน่ะ ช่วงบนเนี้ยนะมันจะขาดก็ต้องเปลี่ยนทุกปี ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะคะ แอบไปดูดีกว่า เขาก็มีเรือเหมือนกันนะเพื่อนน่ะ อันนี้ที่ล้างเรือสีใต้ท้องเรือหลักเกฟิล์ม Ja, jeg merket det. เฮเวตเตอันนี้ใต้ท้องเรือเห็นไหมมันก็จะมีรอยไอ้นั่นอะหอยเวลาจอดนานๆเห็นไหมมันก็จะมีปะการังมีหอยอะไรมาเกาะเต็มเลยเห็นไหมเดี๋ยวพอหน้าร้อนก็ทำความสะอาดแล้วก็ทาสีใหม่หมดเลยใต้ท้องเรือเนี้ยอันนี้ก็ทาสีใหม่เพราะกันน้ำทะเลนี่ตั้งไว้นะเอาสิบตะคร้าดูฝ่าเดียวละขึ้นลงบนกันโอ้อันนี้นี่เป็นบันไดขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหน้าร้อนจะมา Altså, det er jo et alvorlig problem. ให้ดูด้านในว่ามีอะไรบ้าง มันมีห้องครัว มีห้องน้ำมีห้องนอน อยู่ในนี้หมดเลย งั้นแค่นี้นะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนโลกิต โลกิตบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย Ha det. บ๊ายบาย